สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูยำสไตล์ไทยโบราณมาฝากค่ะนี่ก็คือเมนูแซงว่ากุ้งนั่นเองค่ะเตรียมเครื่องยำก่อนค่ะอย่างแรกก็จะเป็นตะไคร้นะคะก็จะซอยตะไคร้กันค่ะแซงว่าก็จะเป็นยำแบบโบราณนะคะไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดเหมือนยำสมัยนี้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นหอมแดงค่ะต่อมานะคะก็เป็นขิงค่ะแล้วก็ฝานเป็นแผ่นบางๆก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาซอยเป็นเส้นๆค่ะต่อมาค่ะใบมะกรูดนะคะซอยเป็นเส้นๆนะคะและพริกขี้หนูนะคะก็จะค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาแกะกุ้งกันค่ะสำหรับกุ้งนะคะแนนก็เอาไปเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูนี้เราใช้เป็นกุ้งเผานะคะเพื่อที่จะทำให้ยำเนี่ยมีกลิ่นหอมของเปลือกกุ้งนะคะที่เอาไปเผาถ้าใครไม่สะดวกจะใช้เป็นกุ้งลวกก็ได้ค่ะพอแกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะเราก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะประมาณนี้นะคะก็หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วเรามาทำยำกันเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะนาวนะคะและน้ำปลาค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะค่ะพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะเราก็ใส่ทุกอย่างที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตามด้วยกุ้งค่ะสุดท้ายนะคะก็เป็นต้นหอมซอยค่ะและผักชีนะคะค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแซงว่ากุ้งนะคะเมนูยำสไตล์ไทยโบราณนะคะก็ค่อนข้างจะหากินยากแล้วนะคะในปัจจุบันก็ลองไปทำทานกันดูนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามชมอย่างละเอียดได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ